คำถามของน้องอารมาเทอราพีนะครับมีอยู่ว่าปลาดุกปานามาปาราชิกปาปาราซี่และปลาหังชีวีปลาอะไรไม่เข้าพวกเพราะอะไรและเกี่ยวข้องอย่างไรกับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะปลาดุกปานามาปาราชิกปาปารัสซี่และปลาหังชีวีปลาอะไรไม่เข้าพวกเพราะอะไรและเกี่ยวข้องอย่างไรกับประเทศไทยถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยนะคะขอตอบปลาหังชีวิตค่ะเพราะปลาหังชีวิตประเทศไทยไม่มีการปลาหังชีวิตแล้วค่ะอยู่ว่าจากกระแส LGBTQ ทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมาในฐานะที่คุณเป็นเพศที่3จงอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างกระเทยส้มตำยำและการมูเตลูค่ะอีกครั้งนะคะจากกระแส LGBTQ ทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมาในฐานะที่คุณเป็นเพศที่3จงอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างกระเทยส้มตำยำและการมูเตลูค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญตอบคำถามได้เลยค่ะโอ้คิดว่ายำส้มตำและกระเทยนี่เพราะว่ากระเทยนั้นได้ถูกสาปนะคะให้ชอบกินยำและชอบส้มตำค่ะและอีกครั้งกระเทยต้องหวังมูเตลูเพราะว่าต้องการหาผัวค่ะค่ะนะคะในหลังจากเนื้อเพลงต่อไปนี้เป็นภาษาอะไรก็ได้ไทยเบิ่งเลี้ยวโกรเป่าจริงเทียนเทียนเฮียนรู้ชื่อเทียนจับเทียนแต่งถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเทียนมีเทียนมีแต่ถูกไม่มีขอบคุณค่ะเป็นมันลบก้อยก็อย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงฉันแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาไหนแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่คำถามนกพิราบในเนื้อเพลงรักติดไซเรนมีความสัมพันธ์อย่างไรกับนกพิราบที่เป็นตราสัญลักษณ์ของคณะการสื่อสารมวลชนถ้าน้องพร้อมแล้วเชิญค่ะค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะนกพิราบของในรักติดไซเรนนะคะก็หมายถึงการสื่อสารไปให้คนอื่นค่ะเหมือนเราคณะการสื่อสารมวลชนที่จะต้องคอยประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นหรือสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจค่ะขอบคุณค่ะกรณีร่างทรงพยูนมาเรียมที่เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือจ้อจี้หากเจ้าจี้คุณคิดว่าร่างทรงนั้นเป็นร่างทรงอะไรโดยคำตอบต้องสัมพันธ์กับละครเวทีขยับปีกครั้งที่ 28ถ้าพร้อมแล้วตอบค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับคำตอบที่ไม่มีค่ะขอบคุณค่ะนะคะน้องพิเศษคะลงเวทีไปต่อรถม่วงแล้วไปอ่างแก้วเลยนะคะกระเทยกับการแอบรักเป็นของคู่กันหากคุณถูกผู้ชายวิศวะปฏิเสธความรักด้วยเหตุผลที่ว่าไม่สวยเหมือนหมาคุณจะทำอย่างไรและคุณจะเลือกเป็นหมาพันธุ์อะไรเพราะเหตุใดเชิญตอบได้เลยค่ะเชิญค่ะสวยมั่นใจในตัวเองค่ะอย่าไปเสียใจถ้าจะเลือกเป็นหมานะคะพุดเดิ้ลจีนแดงค่ะขอบคุณค่ะพุดเดิ้ลจีนแดงนะคะของฟินที่ไม่กล้าฝันที่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝันแต่เขาก็ให้มาโดยที่ฉันก็แอบฝันและเขาก็เป็นคนสร้างฝันค่ะคำถามหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์หรือวันมิราเคิลที่จะทำให้บทความฝันนี้เป็นจริงคืออะไรแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับค่ายสารฝันปั้นสึกครั้งที่ 6ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาราบาซ่านั้นฉันมีความฝันและฉันต้องทำให้ได้ถ้าเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่จะเป็นประกายดวงถ้าคนเรานั้นมีความฝัน
นะคะ น้องๆอยากทำความฝันให้สำเร็จ หรือคนไหนอยากทำความฝันให้สำเร็จ เชิญมาได้เลยค่ะ ค่ายสารฝันปั้นสื่อครั้งที่ 6 นะคะขอบคุณค่ะ ประธานที่พี่เมดิเตอร์เรเนียนมิสควีนออฟแมสคอม2017 ไปดูดวงแล้วหมอดูทักว่าเป็นคนสติไม่ค่อยดี คุณจะมีวิธีการปลอบใจพี่เมดิเตอร์เรเนียนอย่างไร เพื่อให้ปัญหาน้ำท่วมที่อุบลราชธานีหมดไปถ้าพร้อมแล้วตอบค่ะ ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูจะบอกพี่เมดีว่าเราต้องยอมรับกับความจริงค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนสติไม่ดี เราก็คงสติไม่ดีจริงๆค่ะ ส่วนน้ำท่วมที่อุบลนะคะ เราก็อาจจะเอาปลาส้มจากพะเยานะคะ ไปให้คนที่อุบลราชธานีค่ะขอบคุณจ้า สวยตลกและก็ใจดี ในการแต่งประโยคจากคำศัพท์ของสาวประเภท 2 ในมช ดังนี้ จึงเบียบสุด กล้านะคะนอยอยากตายอ้อนไหว ตอบค่ะ ค่ะสำหรับสุมาเรียนะคะ ก็จะขอตอบว่ากระเทยบอชอจึงมากแบบสุดโอไหวมาก แต่ก็หน่อยอยากตายค่ะ และต่อไปนะคะ ก็อยากจะขอให้สาวให้สอนทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง และยืนยันที่จะอยู่ต่อเพื่อเป็น LGBT ที่ดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหวมากการประกวด Mass of Ambassador หากมีการประกวด Mass of Ambassador โดยมีผู้เข้าประกวดคือสิงโต โอเลี้ยงหรือแบ็คพิงนมสดหรือไข่ต้มหรือโบรกหรือสโนว์บอลคุณคิดว่าตัวใดสมควรได้รับรางวัล และระหว่างดำรงตำแหน่งคุณจะทำอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตอบค่ะ แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นไข่ต้มนะคะเพราะนอกจากจะชื่อว่าไข่ต้มแล้ว ยังชื่อไอ้ขาว ไอ้เต้าหู้ ไอ้น้ำเต้าหู้ไอ้อะไรต่างๆค่ะน้ำเต้าหู้จะได้เอาไม่ใช่น้ำเต้าหู้ค่ะ ไข่ต้มค่ะ จะได้รางวัลนี้นะคะ และไข่ต้มจะดำรงตำแหน่งโดยการรณรงค์ไม่อึในสาธารณะค่ะและรณรงค์ให้หมาตัวอื่น เก็บอึของตนเองขอบคุณค่ะ ว่ากระเทยตายกระเทยเผากอไก่กระเทยเป็นนักวางเพลิงขอไข่กระเทยเป็นสับปะเหร่อคอควายกระเทยเป็นฆาตกรงองูกระเทยเป็นโรคระบาดแล้วทำไมจึงคิดเช่นนั้น ถ้าพร้อมแล้วตอบไปเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คิดว่าประโยคกระเทยตายกระเทยเผาเนี่ยกระเทยเป็นทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบางครั้งถ้าทะเลาะกันบ้างก็อาจจะเป็นฆาตกร แต่ว่าบางครั้งในสุดท้ายแล้ว ถ้ากระเทยตายกระเทยก็ต้องช่วยกันเผาค่ะเพราะว่าที่นี่สอนให้กระเทยทุกคนรักกันค่ะ ไม่มีการแบ่งแยกค่ะขอบคุณค่ะ สวยมากงานหาแล้วดียังไง สมองฉับไวหัวใจแข็งแรงอ่ะที่สมาร์ทหาแล้วดียังไงผลสวยถูกใจขับถ่ายเป็นก้อนคำถามจากเพลงโฆษณาดังกล่าวเกี่ยวข้องอะไรกับซีนยูสมาร์ทฮาร์ทถ้าพร้อมแล้วตอบค่ะ ค่ะในส่วนของสมาร์ทฮาร์ทนะคะขอให้ทุกท่านนะคะดูน้องซองปีบเป็นตัวอย่างนะคะเพราะน้องซองปีบนะคะกินสมาร์ทฮาร์ททุกวันนะคะผมเลยดกดีดำได้ขนาดนี้นะคะค่ะส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องยังไงกับสมาร์ทฮาร์ท CMU นะคะเพราะว่าสมาร์ทฮาร์ท CMU นะคะต้องดูดีมีทัศนคติที่ดีนะคะดูอย่างพี่สิงโตเป็นตัวอย่างนะคะเราขึ้นดอยพี่สิงโตก็ไม่ขึ้นดอยนะคะมานอนตากแดดค่ะค่ะไหวค่ะแล้วน้องซองปีบอยากฝากไว้ว่าอันเสาตั้ง8ศอกตอกเป็นหลักเอามือผลักทุกวันเสายังไหวแม้ชายไทยใจแข็งแกร่งเพียงใดกระเทยไทยเอาตูดล่อนคงอ่อนลงค่ะ